หน้าเรืองรองพูดพองงามตาเรื่องระเบือแต่สองกองโลกาพระผู้เป็นมิ่งขวัญเหล่าพวงประชายกยอสมัญญาสาธุการบารมีเกียรติคุณนั้นอดุลทวีท่านส่งเสริมพัฒนาสังคมดีให้อยู่เย็นเป็นสีทั่วธานีโสภาสถานทินลาวัดพุทธารามนามเอิญเลิศล้ำจำเริญต่างสรรเสริญยืนยอหลวงปู่ทานแต่งสรรสร้างก่อให้เราตั้งต่อสร้างกุศลความดีสั่งสอนนำชี้ผลวัดจากสงสารบุญส่งถึงสู่แดนนิพพานสาธุชนยึดมันศาสนา